นะครับที่จะดูครับตอนนี้นะครับอยู่ช่วงกึ่งกลางทางที่กำลังจะเดินไปน้ำตกโซนช่อฟ้านะครับแต่ตอนนี้นะครับแม่เหนื่อยแม่ขอพักเพราะว่าเพื่อที่จะมาแนวทำสปาฟิชนะครับนี่นะครับน้องๆกำลังสปาฟิชจับปลากันเหรอคะ ไหน ไงปลา อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง จักรจี้ไหม จักรจี้สิก็นึกว่ามันเหม็นจี้ไม่มาละมาเต็มเลย ตีนเหม็นเปล่า นี่ไงนี่ไง เอาเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆไหนอ๋อใช่ใช่มองไม่เห็นหรอกในกล้องอ่ะแต่ตรงเนี้ยมองเห็นอยากให้แม่ดูบรรยากาศดีมาก มองน้ำตกไปใช่ไหมรู้สึกหรือยังว่ามันตอด รู้สึกเดี๋ยวสิ เหรอ รู้สึกว่าเดียมอ่ะ เดียมคืออะไร เดีย อะไร มอ่ะคืออะไรรู้ไหม จักรจี จักรจีอ่ะ เป็นภาษาใต้เหรอ ตัวมันใหญ่ มันกัดแรงใช่ไหม ไม่มันทิ่มแรงอ่ะ เหรอ แม่กินอะไรที่ไทยเหรอ อะไรนะ มันกินที่ไทยใช่ไหม ใช่ เจงไม่ลงอ่ะเนี่ย ไม่ลงไม่ลงครับโอเคอะไรนะ ลงนู่นอ่ะลงนู่นอ่ะ จะไปไหมหรือว่าจะนั่งต่อ นั่งแล้วถ่ายรูปนี้ค่ะ ฝนลงนะฝนลงเดี๋ยวต้องนั่งตรงเนี้ยนั่งก็ได้ ตรงนั้นก็ได้ คนลง